ตกแห้งเลยเนาะตกหมอกกกไม้ซุ่มซื่นแต่ว่ากกไม้แถวอันดอนกอกดอนก่อยโอ้หักล้มกกกกข้าวเต็มเลยเนาะเหตุดอนก่อยสร้างเลยเป็นเมืองศรีสัตนาคเนาะเต็มที่เลย